วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้กวางจะมาแนะนำละครใหม่ของทางช่อง 3ละครแนวดราม่าน้ำดีกับละครเรื่องซ่านเสน่หาบทประพันธ์ของมัชชุดาเป็นผลงานชิ้นโบแดงของผู้จัดคุณตู่ปิยวดีจากค่ายเวลาดี 2020 จำกัดเป็นเรื่องราวในชีวิตคู่ของลลิตาเธอเพิ่งจะแต่งงานมาได้เพียง2 ปีกับคมชาญหนุ่มเชื้อสายจีนจากการจับคู่ของผู้ใหญ่ชีวิตของลลิตาเต็มไปด้วยความทุกข์นอกจากจะต้องก้ำกลืนฝืนทนกับความเจ้าชู้ของสามีซ้ำยังถูกกินเหนยแม่สามีโขกสับราวกับทาสจนกระทั่งฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้นเมื่อคมชาญพาผู้หญิงมาอยู่ในบ้านนำซ้ำยังตบตีทำลายเธอลลิตาทนไม่ไหวถีบสามีตกบันไดก่อนตัดสินใจทิ้งชีวิตเมียทาสเพื่อกลับไปตั้งหลักที่บ้านของตัวเองแต่แทนที่ก้องเกียรติพ่อแท้ๆของเธอจะเห็นใจกลับไล่เธอให้กลับไปขอโทษคมชาญท่ามกลางการคัดค้านจากลัดดาผู้เป็นแม่ก็สมพี่ชายและละพิษผู้เป็นน้องสาวแต่ไม่มีใครต่อต้านอำนาจของพ่อซึ่งควบคุมชีวิตของทุกคนในบ้านอย่างเบ็ดเสร็จได้ในที่สุดลลิตายืนยันว่าจะขอหย่ากับคมชาญก้องเกียรติจะประกาศตัดพ่อตัดลูกกับเธอชีวิตของลลิตาต้องระหกระเหินไปตายเอาดาบหน้าเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างยากลำบากจนกระทั่งถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งเมื่อเธอได้พบกับหมื่นไมล์ผู้ชายที่เข้ามาช่วยเธอจากการคุกคามของสามีและเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแก้วเพื่อนใหม่ลูกสาวประธานบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยลลิตาในยามที่เธอสิ้นหวังหมื่นไมล์เป็นหนุ่มหล่อฐานะดีมีปมในใจจากการถูกคนรักอย่างรุตรวีทิ้งเขาไปแต่งงานกับคนอื่นทำให้เขามองความรักเปลี่ยนไปแต่ลลิตาผู้หญิงธรรมดาที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วกลับทำให้หัวใจของเขาหวั่นไหวท่ามกลางความขัดแย้งในใจและความรู้สึกผิดชอบชั่วดีหมื่นไมล์ให้ความช่วยเหลือลลิตาด้วยความปรารถนาดีเขาไม่เคยล้ำเส้นเพราะไม่ว่ายังไงเธอก็ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้วในระหว่างที่ความสัมพันธ์ของหมื่นไมล์และลลิตายังอยู่ที่จุดเดิมรุตรวีคนรักเก่าของหมื่นไมล์ได้หวนกลับมาขอคืนดีและเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้อดีตกลับมาเป็นปัญหาในชีวิตของเขาอีกครั้งขณะที่ลลิตาตัดสินใจ move on ต่อด้วยการยื่นคำขาดขอหย่าขาดกับคมชาญเพื่อจบสถานะเมียทาสอย่างสมบูรณ์และเธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการตัดผมสั้นเปลี่ยนลุคจากผู้หญิงเฉยๆกลายเป็นสาวสวยที่มั่นใจในตัวเองคมชาญนึกเสียดายเมียเก่าเลยร่วมมือกับรุตรวีเพื่อทวงคืนหมื่นไมล์และลลิตากลับมาทั้งคู่วางแผนแยกทั้งสองออกจากกันแต่เหมือนยิ่งแยกทั้งคู่ยิ่งใกล้ชิดกันทั้งหมื่นไมล์และลลิตายิ่งผูกพันกันมากขึ้นทันทีที่หมื่นไมล์รู้เรื่องการหย่าระหว่างคมชาญกับลลิตาเขาจึงเดินหน้าจีบลลิตาอย่างเปิดเผยด้วยการชวนเธอมางานวันเกิดที่บ้านเพื่อพบกับกวินและมุกดาปู่กับย่าและการันอาของเขาและเป็นพ่อของแก้วลลิตายอมมาร่วมงานแต่ยังรักษาระยะห่างกับหมื่นไมล์ก้องเกียรติต้องการจับคู่ให้ลูกอีก2 คนกสมกับละพิษโดยไม่รู้เลยว่ากสมกับแก้วเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันส่วนละพิษนอกจากไม่คิดจะทำตามคำสั่งพ่อยังวางแผนจะหนีไปเรียนต่อเมืองนอกเพื่อหลุดพ้นจากการควบคุมของพ่อทำให้ทั้งบ้านร้อนเป็นไฟก้องเกียรติไล่ละพิษออกจากบ้านลัดดาต้องเลือกระหว่างสามีกับลูกสุดท้ายลัดดาฮึดสู้ตัดสินใจออกจากการควบคุมของก้องเกียรติไปอยู่กับลลิตาและละพิษมีเพียงกสมลูกชายเพียงคนเดียวที่ไม่สามารถทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวได้แต่สุดท้ายด้วยทิฐิและความยึดมั่นถือมั่นของก้องเกียรติทำให้ครอบครัวเกิดความสูญเสียครั้งสำคัญที่สุดและไม่อาจเรียกคืนกลับมาได้ลลิตามาถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตอีกครั้งการตัดสินใจที่เธอต้องเลือกเดินทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับหมื่นไมล์ยิ่งห่างกันออกไปซึ่งละครเรื่องซ่านเสน่หานี้ได้นางเอกสาวมากฝีมืออย่างมิ้นท์ชลิดารับบทเป็นลลิตาที่มาพลิกบทบาทศาสตร์ความดราม่าในบทของลูกสาวครอบครัวคนจีนที่เติบโตในครอบครัวผู้ชายเป็นใหญ่และเป็นลูกสาวที่พ่อคิดว่าไม่มีวันเสนอหน้า
ขึ้นมาทำงานเทียบผู้ชายได้ ประกบคู่กับเตยพงศกรรับบทเป็นหมื่นไมล์ผู้ชายที่เข้ามายื่นมือช่วยเธอในยามที่เธอสิ้นหวังเขาเป็นหนุ่มหล่อฐานะดีมีปมในใจจากการถูกคนรักทิ้งไปแต่งงานกับคนอื่นพร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกเพียบอาทิคนที่1มาวินทวีผลรับบทเป็นคมชาญสามีเก่าของลลิตาเป็นหนุ่มเชื้อสายจีนเจ้าชู้และยังชอบตบตีทำลายร่างกายลลิตาจนสุดท้ายเธอทนไม่ไหวและอยากขาดกับเขาในที่สุดแต่เขายังไม่ยอมเลิกลาตามรังควานเพื่อให้เธอกลับไปเป็นของเขาเหมือนเดิมที่จงได้คนที่2เดี่ยวสุริยนต์รับบทเป็นกสมเป็นพี่ชายของลลิตารักครอบครัวมากและไม่เคยต้านทานอำนาจของพ่อได้เลยคนที่3แกลบชนกสุดารับบทเป็นแก้วลูกสาวประธานบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับหมื่นไมล์และชอบพออยู่กับกสมพี่ชายของลลิตานั่นเองคนที่4อาปูมนตรีรับบทเป็นก้องเกียรติพ่อของลลิตากสมและละพีทเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการชอบบงการทุกคนในบ้านให้ทำตามคำสั่งของตนโดยยึดมั่นว่าผู้ชายเป็นใหญ่ที่สุดในบ้านและสุดท้ายแล้วโดยทิฐิและความเชื่อมั่นทำให้ครอบครัวเกิดความสูญเสียครั้งสำคัญคนที่5ขวัญฤทัยรับบทเป็นลัดดาแม่ของลลิตากสมและละพีทเชื่อฟังสามีทุกอย่างแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตามแต่สุดท้ายก็คือสู้เพื่อลูกๆและคนที่6พลอยฉิดจันทร์รับบทเป็นรุตละวีแฟนเก่าของหมื่นไมล์ที่ทิ้งเขาไปแต่งงานกับผู้ชายอื่นแต่หวนกลับมาขอคืนดีและยังร่วมมือกับคมชาญเพื่อแยกลลิตาและหมื่นไมล์ออกจากกันบทสรุปของลลิตาที่เธอต้องพิสูจน์และความรักจากใจจริงของผู้ชายที่เหมือนลมใต้ปีกอย่างหมื่นไมล์สุดท้ายจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้ในละครเรื่องซ่านเสน่หาออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นาทีเริ่ม 21 มีนาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe แล้วก็ติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลยขอบคุณค่ะ